สวัสดีครับหมีซีดกับคนชอบไข่มาแล้วนะครับวันนี้มาแชร์ไข่ดาวสูตรไม่อมน้ำมันกรอบนอกนุ่มในนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีการทอดอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยนะครับอันนี้จะเป็นหน้าตาของไข่ดาวที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเอามากินคู่กับซอสพริกเป็นซอสของโปรดของผมเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับตอกไข่ไก่ใส่ชามครับวันนี้เราจะใช้ไข่ไก่2ฟองนะครับทำเป็นไข่ดาวแบบแฝดไปเลยนะครับ นี่จากนั้นก็ทำการจุดเตาครับ ตั้งกระทะ และใส่น้ำมันลงไปนะครับ ใช้น้ำมันประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเราจะใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยอมน้ำมันนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวสวยที่เราตักเตรียมไว้นะครับ วันนี้เราจะกินไข่ดาวกับข้าวสวยร้อนๆนะครับเมื่อน้ำมันเริ่มร้อนเป็นฟองแบบนี้แล้วนะครับให้เราเทไข่ลงไปในกระทะครับนี่เราก็รอให้ตัวไข่เนี่ยเซ็ตตัวก่อนนะครับเราจะปล่อยให้ตัวไข่ดาวเนี่ยค่อยๆเดือดไปกับน้ำมันแบบนี้นะครับอยากจะบอกว่าตอนที่ใช้ไฟนะครับผมใช้เป็นไฟกลางนะครับเราจะไม่ได้ใช้ไฟแรงมากเกินไปเพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงนี่เดี๋ยวตัวข้างล่างไข่เขาจะไหม้ได้นะครับเราจะค่อยๆทอดไปนะครับเห็นไหมครับว่ามันไม่ติดกระทะด้วยเพราะว่าเราใส่น้ำมันลงไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ตัวไข่ดาวเนี่ยก็ไม่ได้อมน้ำมันนะครับตอนนี้ไข่ของผมก็เริ่มที่จะได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะตักเสิร์ฟใส่ไปบนจานข้าวสวยร้อนๆเลยครับนี่ครับนี่หน้าตาไข่ดาวแฝดของเราในวันนี้เป็นเทคนิคการทอดแบบไม่อมน้ำมันนะครับถึงแม้ว่าจะใช้น้ำมันเยอะก็ตามนะเพราะว่าเราใช้ไฟค่อนข้างร้อนจัดนะครับในการทอดแล้วเราก็เบาไฟลงมานะครับจากนั้นเราก็ทำการราดซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบเลยแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยชอบซอสพริกมากๆเลยนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับไข่ดาวแบบไม่อมน้ำมันนะครับกรอบนอกนุ่มในที่ผมมานำเสนอในวันนี้นะครับใครอยากจะเพิ่มความอร่อยสามารถใส่ซอสปรุงรสซีอิ๊วหรือว่าโรยพริกไทยลงไปได้เลยนะครับยังไงก็ฝากเทคนิคดีๆแบบนี้ในการทอดไข่ไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องแบร์ซีดหมีซีดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงคนชอบไข่นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ขอตัวลาไปกินเมนูนี้ก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ